ก็พอแต่นานเสียงฟ้าห้องเพียงห้องเพียงห้องเพีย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 งหน้าน้อยคนเคยมองเก่ามองที่เฮาให้นั่งบนเบาเขาขอสบายเหมือนนางสมอ่อนคงบ่ย้อนคืนอีกาแต่น้องยังรอกันรอยังทรมานต่อแต่งงานดูเด้อเตียงพาเตียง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 ถ้ามีเสียงเพลงต้องขออภัยนะคือเราเปิดเพลงเสียงดังมากนี่นะเป็นคลิปแรกที่มารีวิวสกุชชี่ของเพื่อนนะโอเคมาดูที่ชิ้นต่อไปกันเลยนะคะชิ้นต่อไปนะคะขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันหมีนะคะ ถ้าไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่าช่วยโหวตมาหน่อยนะคือเอาตำหนิเยอะนะใครคิดว่าของแท้ใครคิดว่าของลิฟต์ไม่แท้ก็เป็นอาการที่เห็นลิฟต์ไม่ได้เลย บอก จะขึ้นอีกแล้วไปขยัน โห เดิ วน ต หน่อย มาหน่อยนะ ให้บันไดเป็นเครื่องออกกำลังกายที่ดี ใช้เวลาที่มี คือแสงไฟนะคะคือบ้านปลายนะคะไม่ได้เปิดไฟเนาะอันนี้เรารีวิวหรือบ้านปลาย Zile, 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 eu alerg Chiar mile, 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 mile Pe Maidan pentru tine, tine Să-ți dau un dar Cel mai de preț, dar fără niciun ban Iar tine, tine Numai tu știi că să-mi dai aripile, bile În Jamaica sau în Chile, Chile Inima face bom, bom Numai pentru tine Dacă nici așa nu-ți ใครชอบเพลงนี้โหวตหน่อย Zile, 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 eu alerg Chiar mile, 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 mile Pe Maidan pentru tine, tine Să-ți dau un dar Cel mai de preț, dar fără niciun ban Dacă nici așa nu-ți บันนะคะเขาออกมาไม่ได้เนาะ Zile, ดู zile, ความส zile โลว์ก็สโลว์อยู่นิดไม่สโลว์นิดเลยอ่ะแบบว่าคือแบบว่าสโลว์มากที่จริงถุงมันขึ้นนะไม่ได้สโลว์เพราะถุงต่อไปนะคะจะเป็นซาลาเปาจุกเหลืองนะแสงไฟอาจจะเยอะหน่อยนะนุ่มสโลว์อันต่อไปนะคะจะเป็นซาลาเปาสีเหลืองนะนี่ค่ะนุ่มสโลว์อาจจะเรืองแสงเดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดูนะชิ้นนี้คือชอบต่อไปนะคะจะเป็นเพลงนี้ไม่ใช่เพลงดิชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้นะนุ่มสโลว์ที่สุดในคอลเลคชันแล้วนะถ้าเอาตัวไหนมาสู้ก็สู้ไม่ได้นะคือแบบว่าข้างหลังแบนแล้วนะข้างหน้าก็แบบว่าสโลว์ไม่ขึ้นเลยถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยก่อนนะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็หมดการรีวิวกันเท่านี้นะคะก็มีไม่เยอะนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆถามว่าน็อตใส่ชุดอะไรแรงๆก็ใส่ชุดนักเรียนนะคะนี่ค่ะแต่ว่าคือน็อตหนักนะกรุงเทพหนาวตอนนี้นะคะอากาศอยู่ที่16องศากว่าเนาะใครอยู่ขอนแก่นรายงานตัวหน่อยนะเพราะว่าขอนแก่นอากาศอยู่ที่8องศานะคะโอเคเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคือหนาวสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย